ดีนะนั่งทำความรู้สึกตัวไป ไม่รู้สึกตัวก็หลงไปอยู่ในโลกของความปรุงแต่งจิตหลงไปกับความปรุงแต่งจิตก็มีความทุกข์เกิดขึ้นพยายามรู้เนื้อรู้ตัวไว้รู้ตัวธรรมดาธรรมดาไม่เกร็งแข็งแข็งเกร็งเกร็งเครียดเครียดไม่ถูกครับอย่างนั้นไม่ใช่รู้สึกตัวเมื่อวานหลวงพ่อไปเผาศพญาติพระอาจารย์ที่พัทยาคนที่วัดนั้นเขาบอกคนตายด้วยโควิดนะมีอยู่เรื่อยๆฝรั่งก็มีมาเที่ยวจะเป็นโควิดอยู่แล้วก็มาเที่ยวตายก็เผาทันทีเลยเอาศพเข้ามาถึงวัดก็เผาเลยบอกยังมีอยู่เรื่อยๆงั้นเราอย่าเพิ่งประมาทนะเวลาอยู่ลำพังจะไม่ใส่แมสไม่อะไรก็ไม่เป็นไรอยู่ในที่ชุมนุมชนควรจะใส่ไว้มันไม่ได้หมดไปจากโลกนะก็ยังเชื้อโรคมันก็ยังอยู่รักษาชีวิตเอาไว้ชีวิตเป็นของหายากนะ มีจำกัดคนหนึ่งอย่างเก่งก็สัก100 ปีส่วนใหญ่ก็ไม่ถึง60-70 ปีคนไม่ถึงชีวิตจริงๆหายากอายุเฉลี่ยคนรุ่นนี้ก็เรา75 ปีนะโดยประมาณเอาไปนอนเป็นเวลานอน25 ปี50 ปีเอาไปเรียนหนังสือไปทำมาหากินไปเพลิดเพลินอยู่กับโลกหมดละงั้นเราผู้มีสติมีปัญญารู้ว่าชีวิตเป็นของมีค่าเวลามีจำกัดก็ต้องใช้ชีวิตใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดสิ่งที่เป็นประโยชน์นะในสายตาหลวงพ่อนะมันไม่มีอะไรดีเท่าธรรมะอย่างประโยชน์ทางโลกก่อนจะบวชหลวงพ่อก็อยู่ในโลกนะแบบพวกเราอย่างเงี้ยมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวโลกเขาอยากมีก็รู้สึกมันไม่ยั่งยืนอะไรตั้งแต่เรียนจบนะเพื่อนๆเขาก็ไปสอบปลัดอำเภอกันวันหนึ่งจะได้เป็นผู้ว่าเป็นอธิบดีกรมการปกครองเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยบางคนเรียนรัฐศาสตร์สาขาต่างประเทศอะไรได้เป็นเอกอัครราชทูตอะไรนะมีเป้าหมายในชีวิตแล้วก็เรียนจบนะก็ทำงานไปบางคนก็ถึงเป้าที่ตั้งไว้บางคนก็ไม่ถึงแต่สุดท้ายเกษียณมันก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วเคยมีตำแหน่งก็ไม่มีตำแหน่งเคยมีคนยกย่องก็ไม่มีคนยกย่องคนเขาเฉยๆสักพักเดียวคนเขาก็ลืม
ยังเคยเป็นผู้ว่านะโอ้ยคนเนี่ยยกมือไหว้เกษียณไป10 ปีคนจำไม่ได้นะตาแก่คนนี้มาเดินเกะกะอะไรเงี้ยหลวงพ่อเห็นสิ่งเหล่านี้มาตั้งแต่ยังเรียนหนังสืออยู่งั้นเป้าหมายในชีวิตเนี่ยไม่ได้มุ่งไปที่ความใหญ่โตผลประโยชน์อะไรรู้ทุกอย่างในชีวิตเรามันของชั่วคราวไม่ได้ดิ้นรนนะว่าจะต้องรวยถ้ามาหากินพออยู่พอกินนะวางแผนอนาคตที่จะอยู่ได้โดยไม่ต้องเบียดเบียนพึ่งพาคนอื่นวางแผนเวลาก็เลยเหลือเยอะอย่างถ้าเราอยากใหญ่นะอยากมีเงินมีอะไรพวกนี้มากๆเราต้องเหนื่อยมากอย่างอยากเป็นผู้ว่าก็ต้องทำงานหนักนะต้องเข้ากับคนทุกกลุ่มให้ได้บางทีบางคนไม่ใช่ทุกคนอย่างตำรวจในพวกนี้นะเขาต้องเข้ากับผู้มีอิทธิพลเพราะว่าไม่งั้นเขาก็อยู่ไม่ได้ในพื้นที่นั้นก็ต้องหาเงินหาทองส่งสวยส่งอะไรนะระบบมันยังเป็นอย่างนั้นอยู่นักการเมืองแย่งกันมีอำนาจเพื่อจะมาหาเงินบางคนก็หาเงินลงทุนนะแจกก่อนแจกหัวละ1,000อยากเป็นสสนะต้องซื้อเสียงให้ได้80,000 คนต้องซื้อจ่ายหัวละ1,000นะคือการลงทุนแย่งกันไปแย่งกันมานะสุดท้ายก็ว่างเปล่าที่ติดคุกติดตารางต้องหนีคดีหนีอะไรเนี่ยสมบัติทางโลกมันไม่ใช่ของดีของวิเศษอะไรนักหรอกได้มาเพื่อวันหนึ่งจะเสียไปเหนื่อยแทบตายแล้วกว่าจะได้มาแล้ววันหนึ่งมันก็เสียไปสุดท้ายทุกอย่างกลับไปที่ศูนย์เหมือนเดิมเกิดมามือเปล่าตายไปก็ตายเปล่าๆไม่มีอะไรติดตัวไปได้เลยงั้นสิ่งเหล่านี้นะหลวงพ่อไม่เคยเห็นว่ามันมีสาระแก่นสารมันไม่เหมือนธรรมะตั้งแต่เด็กนั้นนั่งสมาธิภาวนาหายใจเข้าพุทหายใจออกโททำทุกวันจิตใจมันร่มเย็นเป็นสุขมันเป็นความสุขซึ่งอยู่กับเรานะไม่หายไปไหนเราปฏิบัติทุกวันยิ่งมาเจอหลวงปู่ดูลท่านสอนให้ดูจิตดูใจนะแล้วเข้าใจจิตใจตัวเองเข้าใจชีวิตเข้าใจโลกมากขึ้นก็มีความรู้สึกนะว่าโลกมันอยู่ห่างๆออกไปโลกที่คนเขาแย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างกันนะมันเหมือนความฝันเท่านั้นเองใจที่มีความสงบมีความตั้งมั่นมีปัญญามันถอดถอนตัวเองออกจากโลกเห็นโลกมันก็อยู่ส่วนโลกนั้นมันเข้ามาไม่ถึงจิตโลกมันก็วุ่นวายไปงั้นแต่มันก็เข้ามาไม่ถึงจิตจิตไม่ได้วุ่นวายไปกับโลกเนี่ยเราภาวนานะเราเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์มีความสุขมีความสงบเข้าใจชีวิตเข้าใจโลกเห็นคนทำไม่ดีก็เข้าใจไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรก็เข้าใจเห็นคนทำดีก็เข้าใจเขาดีอย่างนี้ดีก็อยากให้เขาดีขึ้นยิ่งขึ้นไปนะถ้าบางคนเป็นคนดีนะแต่ว่าไม่ภาวนาน่าเสียดายมากเลยเสียโอกาสนานๆพระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นสักองค์หนึ่ง
เวลาพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นนั้นพระพุทธศาสนาก็อยู่ไม่ยั่งยืนเท่าไหร่อยู่ไม่นานธรรมะของพระเจ้าถึงจะเป็นความจริงแต่คนในโลกไม่ได้อยากได้ความจริงอยากได้ผลประโยชน์ต่างๆงั้นมันฝืนธรรมชาติฝืนความรู้สึกศาสนาก็ไม่ยั่งยืนเท่าไหร่หรอกบางยุคบางสมัยนะบางพระพุทธเจ้าพอสาวกรุ่นที่ท่านสอนไว้นิพพานไปหมดหรือตายไปหมดนะศาสนาก็สูญเลยไม่มีการสืบทอดหลายพระพุทธเจ้านะเป็นอย่างนั้นนะอย่างพระพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้นะท่านปัญญามากบัญญัติธรรมบัญญัติวินัยเอาไว้มากมายแล้วศาสนาก็ยั่งยืนมาได้ 2,000 กว่าปีนะถามว่ามันยั่งยืนจริงไหมก็ไม่ค่อยจริงนะคนส่วนน้อยเราที่จะได้ประโยชน์จากพระศาสนาจริงๆส่วนมากก็ไม่ได้ศาสนาพุทธเข้ามาเมืองไทยก็มาเจอศาสนาผีนะก่อนที่ศาสนาพุทธจะเข้ามาดินแดนนี้เป็นศาสนาผีเราเคยได้ยินคำว่ากวั๋นไหมกวั๋นเนี่ยเรื่องของศาสนาผีนะในภาษาไทยจะมีคำเกี่ยวกับกวั๋นเยอะแยะเลยกวั๋นหายกวั๋นดีอะไรต่ออะไรเสียกวั๋นอะไรอย่างนี้นะก็ต้องทำพิธีบวงสรวงกราบไหว้ให้กวั๋นกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวคิดอย่างนั้นเพราะว่าไม่รู้จักศาสนาพุทธมาก่อนพอศาสนาพุทธเข้ามาในเมืองไทยศาสนาก็ต้องปรับตัวกลมกลืนเข้ากับสังคมอันนี้อย่างศาสนาพุทธไปอยู่เมืองจีนต้องปรับตัวกลมกลืนเข้ากับเต๋าเข้ากับคงจื้ออยู่ด้วยกันแต่มันไม่ใช่ศาสนาพุทธเพียวๆนะบางที่ศาสนาพุทธก็ต้องสร้างพระโพธิสัตว์อะไรขึ้นมามากมายเพื่อต่อสู้นะกับลัทธิของเทพฮินดูมีเทพเจ้าเยอะแยะพุทธก็มีพระโพธิสัตว์เยอะแยะเก่งๆอะไรเงี้ยก็เป็นความแอพพลายเป็นการปรับให้เข้ากับชุมชนนั้นสังคมนั้นนี่พุทธที่คนในโลกรู้จักมันเลยไม่ใช่พุทธแท้ๆหรอกนะเราก็ต้องภาวนาจนวันหนึ่งนะใจเราสลัดสิ่งซึ่งไม่ใช่พุทธออกไปได้เราก็เข้าถึงความเป็นพุทธแท้ๆงั้นเราจะต้องหัดนะฝึกจิตใจของเรานะพอเราเข้าใจความเป็นพุทธขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้จิตใจมันมีความสุขมหาศาลความสุขโลกมันก็งั้นนะเป็นความสุขที่เจอความทุกข์แต่ความสุขจากธรรมะนะมันบอกไม่ถูกเลยนะมันสุขจนไม่มีอะไรเหมือนนะมันสงบสุขอะไม่ใช่สุขร้อนสุขในโลกเป็นสุขร้อนนะเจอความเร่าร้อนลงไปด้วยสุขในธรรมมันร่มเย็นสบายอันนี้มันเป็นประโยชน์ที่แท้จริงถ้าเราฝึกภาวนาไปภาวนามี2 งานนะช่วงไหนจิตเราไม่มีเรี่ยวมีแรงจิตฟุ้งซ่านก็ทำสมถะกรรมฐานสมถะกรรมฐานนี่มันมีวิธีทำนับไม่ถ้วนแต่ทุกวิธีย่อลงมาแล้วก็คือน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์ที่เป็นกุศลนะแล้วก็มีความสุขอย่างต่อเนื่องเคล็ดลับก็คือไปอยู่กับอารมณ์ที่มีความสุขจิตใจอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขจิตก็ไม่พล่านไปหาอารมณ์อื่นจิตก็สงบพอจิตสงบไปเรื่อยๆนะจิตก็มีกำลังขึ้นมาตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาตอนนี้เราก็ทำกรรมฐานภาวนาอันที่2คือวิปัสสนา
กรรมฐานในวิปัสสนาภาวนาเจริญวิปัสสนานะแล้วก็ดูรูปนามนะไม่ได้ดูรูปนามทั้งหมดแต่เป็นการสุ่มตัวอย่างมาเรียนเพราะฉะนั้นธรรมะเวลาเรียนในขั้นเจริญปัญญาแล้วมันคือการสุ่มตัวอย่างนะเรียนแบบสุ่มตัวอย่างเหมือนงานวิจัยอะตัวอย่างที่ท่านสอนมาให้นะอย่างเรื่องกายท่านให้ดูกายหายใจออกกายหายใจเข้าเรียนเรื่องกายอยู่เรื่องเดียวเรื่องกายหายใจออกกายหายใจเข้าถ้าเห็นว่ากายหายใจออกไม่ใช่เรากายหายใจเข้าไม่ใช่เรามันจะรู้รวบเลยว่ากายทั้งหมดนะไม่ใช่เราหรอกนะเนี่ยสุ่มตัวอย่างมาเรียนนะแค่เรียนกายหายใจอย่างเดียวนะก็จะรู้กายทั้งหมดเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าเรียนกายในกายกายในกายก็คือเรียนกายส่วนย่อยเข้าใจแล้วก็จะเข้าใจกายทั้งหมดนะเหมือนงานวิจัยเพียบเลยนะทำวิจัยสุ่มตัวอย่างมาทำวิจัยเข้าใจแล้วก็จะเข้าใจทั้งหมดภาพรวมทั้งหมดนะหรือบางคนไม่ถนัดหายใจบางคนเป็นโรคจมูกตันนะอย่างพระอาจารย์นาเนี่ยจมูกท่านตันเป็นมานานนะก็ดูอย่างอื่นนะดูเช่นดูกายยืนเดินนั่งนอนหรือกายเคลื่อนไหวกายหยุดนิ่งถ้าเห็นว่ากายยืนเดินนั่งนอนนี่เซตหนึ่งนะกายหายใจออกหายใจเข้าเป็นอีกเซตหนึ่งกายเคลื่อนไหวกายหยุดนิ่งนี่ก็อีกเซตหนึ่งนะแต่ละเซตนั่นแหละเรียกว่ากายในกายถ้าเราเห็นว่ากายที่ยืนที่เดินที่นั่งที่นอนไม่ใช่ตัวเรามันจะรู้รวบยอดว่ากายทั้งหมดไม่ใช่เราถ้าเราเจริญสติปัฏฐานนะเราดูกายเคลื่อนไหวกายหยุดนิ่งถ้าเห็นว่ากายเคลื่อนไหวไม่ใช่เรากายที่หยุดนิ่งไม่ใช่เรามันก็จะเกิดความรู้รวบยอดว่ากายทั้งหมดไม่ใช่เราอย่างนี้เรียกว่าดูแบบกายในกายนะจิตในจิตก็เหมือนกันนะจิตนั้นมันมีความหลากหลายวิจิตรพิสดารมากนะจิตมีจำนวนมากนะมากมายมหาศาลเราไม่ต้องเรียนจิตทุกชนิดหรอกนะไม่ต้องเรียนแบบที่เขาเรียนอภิธรรมนะจิตมีเท่านั้นดวงเท่านี้ดวงนะจำแนกตามชาติกำเนิดนะว่าอันนี้เป็นกุศลอกุศลอันนี้ไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลอันนี้จำแนกตามภูมินะอันนี้จิตในกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจรเนี่ยจำแนกไปเยอะแยะเลยไม่ต้องเรียนมากมายขนาดนั้นนะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องจิตในจิตเราเรียนจิตบางอย่างนะถ้าเข้าใจแล้วเข้าใจจิตทั้งหมดอย่างถ้าเราเป็นคนขี้โลภนะเป็นคนโลภเห็นอะไรก็อยากได้หมดเลยนะมีความอยากมีความโลภมีราคะคลุกลุ่นทั้งวันนะเนี่ยนิสัยขี้โลภท่านก็สอนจิตในจิตก็ดูจิตสองอย่างเท่านั้นแหละจิตที่โลภกับจิตที่ไม่โลภนะทั้งวันมีอยู่แค่นี้เดี๋ยวจิตมันก็โลภขึ้นมานะเดี๋ยวมันก็ไม่โลภตรงที่ไม่โลภมันอาจจะโกรธก็ได้นะอาจจะเป็นกุศลก็ได้อาจจะมีโมหะเซ่อๆอยู่ก็ได้เลยไม่โลภนะให้จิตไม่โลภคำว่าไม่โลภนะเลยครอบคลุมกว้างนะครอบคลุมกว้างกว้างกว่าคำว่าอโลภะนะเอาโลภะทั่วๆไปไม่โลภเฉยๆแต่เวลาที่เราเจริญจิตตานุปัสสนาเนี่ยจิตที่ไม่โลภนะอาจจะเป็นจิตที่โกรธก็ได้จิตที่เฉยๆก็ได้นะหรือเป็นจิตที่เป็นกุศลก็ได้นะไม่โลภเราแยกไม่ต้องแยกมากมายให้ยุ่งยากเราขี้โลภเราก็เห็นเนี่ยตอนนี้จิตโลภขึ้นมาเอาตอนนี้หายโลภแล้วเนี่ยดูแค่นี้ถ้าเราเห็นว่าจิตโลภไม่ใช่เราจิตที่หายโลภก็ไม่ใช่เรานะจิตโลภก็ไม่เที่ยงจิตที่หายโลภก็ไม่เที่ยงต่อไปมันจะเกิดความรู้รอบยอดไหมจิตทั้งหมดแหละมันไม่เที่ยงมันไม่ใช่ตัวเรานะคนไหนขี้โมโหโกรธบ่อย
กระทบอะไรนิดนึงก็โกรธแล้วหงุดหงิดทั้งวันนะขี้หงุดหงิดเราก็เรียนจิตในจิตเรียนจิตบางอย่างคือเรียนจิตเซตเล็กๆกันหนึ่งจิตโกรธกับจิตไม่โกรธจิตมีโทสะจิตไม่มีโทสะขณะที่จิตไม่มีโทสะนะอาจจะเป็นกุศลก็ได้จะเป็นจิตโลภก็ได้จะเป็นจิตหลงเฉยๆก็ได้เราไม่ต้องแยกให้ยุ่งยากเราแค่รู้ว่าตอนนี้หงุดหงิดแล้วตอนนี้ไม่หงุดหงิดแล้วเรียนอยู่แค่นี้ถ้าเห็นจิตหงุดหงิดเห็นจิตโกรธนะมันไม่ใช่เรามันเป็นของไม่เที่ยงมันไม่ใช่เราเห็นจิตที่ไม่หงุดหงิดเห็นจิตที่ไม่โกรธว่ามันไม่เที่ยงไม่ใช่เรามันก็จะรู้เลยจิตทั้งหมดนะไม่เที่ยงจิตทั้งหมดไม่ใช่ตัวเราอย่างนี้เรียกว่าจิตในจิตเรียนจิตบางชนิดนะเรียนเซตเดียวเท่านั้นไม่ต้องเรียนทั้งหมดนะตั้งเป็นร้อยดวงเรียนมันสองอย่างเท่านั้นนะจิตโลภกับจิตไม่โลภจิตโกรธกับจิตไม่โกรธจิตหลงกับจิตไม่หลงนะเรียนอย่างนี้ง่ายๆถ้าเรียนไปเรื่อยๆนะต่อไปก็ล้างความเห็นผิดนะวิปัสสนานะจะทำไปเพื่อล้างความเห็นผิดว่าขันธ์ห้ากายนี้ใจนี้เป็นตัวเราเป็นของเราล้างความเห็นผิดตัวนี้นี่ยิ่งเราภาวนานะบางทีเรายังไม่ล้างความเห็นผิดแต่เราเจริญสติจิตใจเราก็มีสมาธิตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาแต่ปัญญายังไม่พอนะทำวิปัสสนายังไม่พอยังไม่เกิดอริยมรรคอริยผลก็ไม่เป็นไรแค่เริ่มลงมือปฏิบัตินะตามรู้ตามดูนะร่างกายตามรู้ตามดูจิตใจของตัวเองเรื่อยๆและด้วยจิตที่ตั้งมั่นนะทีแรกมันก็ไม่เป็นกลางตั้งมั่นขึ้นมากระทบอารมณ์ที่ถูกใจมันก็ยินดีกระทบอารมณ์ไม่ถูกใจก็ยินร้ายนะให้รู้ทันมีสติรู้ทันยินดียินร้ายอีกทีหนึ่งความยินดียินร้ายจะดับด้วยอำนาจของสตินะอภิชฌาโทมนัสไม่จะดับด้วยอำนาจของสติรู้เท่าทันจิตก็เป็นกลางด้วยสตินะก็ทำไปเรื่อยนะดูไปบางทีก็เป็นกลางบางทีก็ไม่เป็นกลางนะเนี่ยดูทั้งกายดูทั้งใจนะสติระลึกรู้อะไรก็ไม่เป็นไรรู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางสติระลึกรู้กายก็รู้ด้วยความตั้งมั่นและเป็นกลางสติระลึกรู้เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์นั้นก็รู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางสติระลึกรู้กุศลอกุศลทั้งหลายก็รู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนะเนี่ยทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะต่อไปสติปัญญามันแก่กล้าขึ้นมันก็ถอดถอนตัวเองจากความเห็นผิดนะว่าขันธ์ห้าเป็นเราปฏิบัติต่อไปสุดท้ายมันถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นนะในตัวขันธ์ห้าไม่ยึดในขันธ์ห้าต่อไปไม่ยึดขันธ์ห้ามันก็ไม่มีที่ตั้งของความทุกข์นะแล้วก็ไม่มีตัวทุกข์ที่เราไปหยิบฉวยขึ้นมาเมื่อก่อนธรรมะนะมันเป็นเรื่องแปลกนะบางทีเราฟังธรรมะเรานึกว่าเราเข้าใจพอเราภาวนาไปเรื่อยๆนะความเข้าใจของเราเปลี่ยนนะไอ้ที่ว่าเข้าใจนะโอ้มันยังเข้าใจไม่จริงอ่ะนะมีธรรมะชนิดนี้เยอะแยะเลยนะที่เรารู้สึกเข้าใจนะอย่างเรื่องอริยสัจเนี้ยเรียนมาตั้งแต่เด็กนะสมัยหลวงพ่อมันยังมีวิชาศีลธรรมอยู่ก็มีเรื่องอริยสัจสี่เรียนตั้งแต่ประถมเลยก็เข้าใจแบบเด็กๆนะคิดว่านิพพานคือตายนะงั้นเราไม่อยากนิพพานนะกระทรวงศึกษานะมันเขียนตำราภาษาลิงอะไรนะนิพพานแปลว่าตายนะไม่เอาอะไม่อยากนิพพานก็โตขึ้นมานะก็ภาวนาไปเราเห็นกายเห็นใจไปเรื่อยๆนะแล้วก็เห็นว่ากายนี้แหละมันเป็นที่ตั้งของความทุกข์นะความทุกข์เวลาเกิดมันก็เกิดอยู่ที่กายจิตนี่ก็เป็นที่ตั้งของความทุกข์เวลาความทุกข์เกิดก็เกิดที่จิตนะความทุกข์มันต้องตั้งอยู่ที่กายเกิดตั้งอยู่ที่จิตนะ
เนี่ยดูไปแล้วก็คิดว่าโอ้นี่เข้าใจอริยสัจอีกแล้วนะภาวนาไปเรื่อยๆนะเพราะว่าไม่ใช่คนละโลกเลยคนละเรื่องเลยนะที่จริงนะตัวกายนั่นแหละตัวทุกข์ตัวจิตนั่นแหละคือตัวทุกข์ขันธ์ห้านั่นแหละคือตัวทุกข์นะไม่ใช่ว่าเป็นที่ตั้งของความทุกข์เฉยๆหรอกนะตัวมันนะคือตัวทุกข์เนี่ยโอ้กว่าจะเข้าใจนะโง่ซะตั้งหลายสิบปีนะกว่าจะเข้าใจแต่ละเรื่องนะเยอะแยะเลยที่เวลาเราฟังธรรมะนะเรารู้สึกเข้าใจเวลาที่พระพุทธเจ้าท่านเทศนะคนฟังก็หลากหลายนะทุกคนจะรู้สึกว่าตัวเองเข้าใจนะเนี่ยธรรมะของพระพุทธเจ้านะถ่ายทอดออกจากพระจิตที่บริสุทธิ์ของท่านก็เข้าสู่จิตใจของสาธุชนทั้งหลายซึ่งมันแตกต่างกันมากมายนะบางคนกิเลสหนาบางคนกิเลสบางบางคนเป็นโสดาสกทาคานาคาบางคนเป็นพระอรหันต์นะทุกคนฟังพระพุทธเจ้าเทศพร้อมๆกันทุกคนรู้สึกว่าเข้าใจแต่ความเข้าใจของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะเนี่ยความอัศจรรย์ของธรรมะนะนึกว่าเข้าใจเพราะฉะนั้นเราฟังธรรมนะที่หลวงพ่อเทศสังเกตไหมบางคนบอกว่าเทศเหมือนกันทุกวันเลยก็จะเอาอะไรธรรมะมันมีแค่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะก็เทศก็อยู่ในเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไม่มีเรื่องอื่นหรอกนะแต่เวลาเราฟังนะแล้วเราลงมือปฏิบัตินะความรู้ความเข้าใจของเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเราภาวนานะเราค่อยดูไปเราเห็นนะจิตนะกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีมีความทุกข์กระทบอารมณ์ที่ดีแล้วมีความสุขนะเนี่ยเราเห็นอย่างนี้ทีแรกต่อไปเราเห็นนะจิตกระทบอารมณ์ที่ดีนะก็สะเทือนขึ้นมาไหวตัวขึ้นมาไหวอยู่กลางอกนะกระทบอารมณ์ที่ดีก็ไหวกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีก็ไหวจิตไหวจิตสะเทือนอยู่ตลอดเวลาไม่มีความสุขหรอกนะทำยังไงจะไม่กระทบอารมณ์นะหลงไปโน่นแล้วนะไม่คิดว่าวิธีปฏิบัติที่ดีที่สุดนะจะต้องพ้นจากการกระทบอารมณ์หนีการกระทบอารมณ์จิตจะได้ไม่สะเทือนไม่ปรุงแต่งอะไรขึ้นมาเนี่ยนึกว่าทำอย่างนี้ถูกไม่ถูกหรอกนะมันหนีการกระทบอารมณ์ไม่ได้จิตมันมีหน้าที่รู้อารมณ์นี่เราค่อยภาวนาไปจนวันหนึ่งนะเห็นนะเฮ้ยจิตนั่นแหละตัวมันเองนั่นแหละคือตัวทุกข์นะมันเป็นตัวทุกข์นะมันถึงจะวางงั้นธรรมะนะฟังแล้วก็ลงมือปฏิบัติไปความรู้ความเข้าใจก็จะประณีตลึกซึ้งถูกต้องมากขึ้นอะไรที่มันเป็นมิจฉาทิฏฐิที่เคยครอบงำเราอยู่แต่ไหนแต่ไรคือเป็นพุทธแบบปนเปื้อนนะมันปนเปื้อนจะว่ามันไม่ให้ปนเปื้อนก็ไม่ได้นะมันมาอยู่ในสังคมผีเนี่ยมันก็ต้องปนเปื้อนกับผีไปอยู่สังคมขงจื้อสังคมเต๋าอะไรมันก็ต้องปนเปื้อนอยู่ในสังคมฮินดูมันก็ปนเปื้อนนะหน้าที่ของเราก็คือจับหลักการปฏิบัติให้แม่นนะทั้งสมถะทั้งวิปัสสนานะจับหลักให้แม่นสมถะก็มีหลักนิดเดียวน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องเป็นอารมณ์ที่ไม่ยั่วให้เกิดกิเลสวิปัสสนานะจะดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรมานุปัสสนาอะไรก็ตามหลักมันก็มีอยู่อันเดียวมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางไม่หนีจากหลักนี้นะหลวงพ่อก่อนที่จะสรุปหลักนี้ขึ้นมาได้เนี่ยนะแต่ละข้อที่เป็นหลักขึ้นมานะผ่านการลองผิดลองถูกมากมายนะจากการปฏิบัตินะจนกระทั่งสรุปออกมาอย่างห้าวหาญนะไม่กลัวว่าใครจะคัดค้านนะไม่กลัวหรอกนะจะทำสมถะใช้อะไรใช้กรรมศีลหรือใช้อะไรมันก็หนีไม่พ้นในหลักที่บอกว่าสมถะต้องทำยังไงจะเลยวิปัสสนานะจะแบบไหนก็ตามมันก็หนีไม่พ้นหลักที่บอกนะหลักของวิปัสสนาก็มีสตินะ
สติทำหน้าที่อะไรสติทำหน้าที่ระลึกรู้รู้อะไรรู้กายรู้ใจรู้รูปรู้นามนั่นแหละนะสติไปรู้อย่างอื่นได้ไหมได้อารมณ์ที่เป็นกุศลทั้งหมดนั้นนะมีสติประกอบเสมอแต่ไม่ใช่สติตัวสำคัญมันเป็นสติธรรมดานะแต่สติที่รู้กายสติที่รู้ใจคือสติปัฏฐานนะคือคำว่าสัมมาสติสติยังมีสองอย่างนะมีมิจฉาสติกับสัมมาสติพวกเรียนอภิธรรมชอบพูดว่าสติไม่มีมิจฉาสติต้องเป็นสัมมาหมดนะในพระไตรปิฎกมีคำว่ามิจฉาสตินะมีอย่าโมเมไปตัดทิ้งซะนะมิจฉาสติถามว่าชั่วไหมไม่ชั่วนะจิตที่มีมิจฉาสติเป็นกุศลหรืออกุศลเป็นกุศลแต่ไม่ประกอบด้วยปัญญานะเป็นกุศลแต่ไม่เจริญปัญญาไม่ได้อย่างเราเห็นพระบิณฑบาตนะเราเกิดเริ่มใส่ศรัทธามีปีติโอ้เห็นแล้วขนลุกขนพองเช้าเข้าไปในหมู่บ้านเห็นพระอาจารย์บิณฑบาตเห็นแล้วปลื้มอะไรเงี้ยเนี่ยจิตมีสตินะจิตเป็นกุศลนะแต่อันนี้ไม่ทำให้บรรลุมรรคผลนะสติที่จะทำให้เราบรรลุมรรคผลได้นะต้องเป็นสติปัฏฐานคือสติรู้กายสติรู้ใจเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าอธิบายคำว่าสัมมาสตินะด้วยสติปัฏฐานสี่นะไม่ใช่เรื่องอื่นนะให้เรามีสติรู้อะไรรู้กายรู้ใจนะรู้ยังไงต้องรู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางถ้าเรารู้กายแล้วจิตถลำลงไปในกายปัญญาไม่เกิดมันคือการเพ่งกายกลายเป็นสมถะนะสติรู้จิตแล้วจิตไม่ตั้งมั่นจิตถลำลงไปเพ่งจิตก็เป็นสมถะนะไม่เกิดปัญญาผิดต้องตั้งมั่นแยกตัวออกมาอยู่ต่างหากเป็นคนรู้คนดูนะสติระลึกรู้กายจิตตั้งมั่นเนี่ยเรียกมีสัมมาสตินะก็จะเห็นว่ากายกับจิตมันคนละอันกันนะแล้วก็ต่อไปมันก็จะเห็นอีกนะเวลาไปรู้กายรู้จิตหรือรู้อารมณ์ใดๆนะเดี๋ยวก็ยินดีเดี๋ยวก็ยินร้ายนะอย่างพอเราสามารถแยกได้ว่ากายกับจิตมันแยกออกจากกันเรายินดีสภาวะที่กายกับจิตแยกออกจากกันพอยินดีนะพยายามดึงไม่ให้กายกับจิตรวมกันนะเนี่ยผิดละพลาดละไม่เป็นกลางนะอยากได้อันหนึ่งเกลียดอันหนึ่งอยากให้จิตกับกายแยกจากกันเกลียดการที่จิตกับกายเข้าไปรวมกันนะมันก็ตกจากหลักของวิปัสสนาที่แท้จริงทำไม่ได้หรอกกลายเป็นการเพ่งกายนะหรือถ้าดูจิตนั้นก็ไปเพ่งจิตเอาอยากให้จิตสงบตลอดเวลาอยากให้จิตสุขตลอดเวลาอยากให้จิตดีตลอดเวลาก็ไปนั่งเพ่งจิตเอานะมันไม่ใช่มันไม่เป็นกลางนะมันยินดีกับจิตที่สุขสงบดีนะยินร้ายกับจิตที่ฟุ้งซ่านจิตที่ไม่สบายนะมีความทุกข์อะไรเงี้ยยินดีข้างหนึ่งยินร้ายข้างหนึ่งจิตไม่เป็นกลางนะถ้าจิตไม่เป็นกลางปัญญาตัวจริงไม่เกิดหรอกนะมันละกิเลสไม่ได้จริงอ่ะเพราะฉะนั้นหลวงพ่อถึงสรุปออกมานะมีสติทำหน้าที่อะไรสติทำหน้าที่ระลึกรู้อะไรรู้กายรู้ใจนะรู้ยังไงรู้ตามความเป็นจริงกายเป็นยังไงความจริงของกายก็เป็นไตรลักษณ์ความจริงของจิตเป็นยังไงก็เป็นไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะเนี่ยเราจะเห็นกายเห็นจิตแสดงไตรลักษณ์ได้นะต้องเห็นด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางถ้าจิตไม่ตั้งมั่นจะถลำลงไปเพ่งกายเพ่งใจนะจะไม่เกิดปัญญาแต่จะเกิดความสงบเฉยๆนะเป็นสมถะทันทีเลยแล้วถ้าไม่เป็นกลางจิตจะไม่สักว่ารู้ว่าเห็นนะจิตจะดิ้นรนปรุงแต่งต่อเช่นเห็นความโกรธเกิดขึ้นนะจิตไม่เป็นกลางจิตก็หาทางทำลายความโกรธหาทางละความโกรธเนี่ยจิตปรุงแต่งต่อแล้วเกิดสังขารเกิดความปรุงแต่งต่อไปแล้วสังขารนั่นคือภพนะแล้วก็ภพที่พยายามจะลดละกิเลสนะเป็นภพที่ดีนะเป็นภพที่เป็นดีเป็นบุญนะตายไปก็ไปเป็นมนุษย์ที่ดีเป็นเทวดาเป็นพรหมไปนิพพานไหมไม่นิพพานหรอกนะไม่สามารถวางได้มันจะยึดถือกายยึดถือจิตเอาไว้เหนียวแน่น
เพราะฉะนั้นการปฏิบัตินะจับหลักให้แม่นเวลาเราต้องการทำความสงบอย่าอยากสงบนะให้น้อมใจไปอยู่ในอารมณ์มันเดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องแล้วสงบหรือไม่สงบก็ช่างมันนะอย่างหลวงพ่อนะตอนที่ฝึกมาหลวงพ่อทำอานาปานสติทีแรกก็ทำตามตำราตามสูตรที่ปกติเขาทำกันนะหายใจยาวๆไปถึงท้องนะใจออกหายใจเข้าเนี่ยรู้สึกไปพอจิตมันเริ่มสงบมันก็ลมมันก็สั้นลงสุดท้ายมันมาอยู่ที่ปลายจมูกนี่เองนะแล้วต่อมาพอชำนาญเข้านะอยู่ที่ปลายจมูกนะจะหายใจยาวหรือหายใจสั้นมันรู้ด้วยตัวนี้ที่เดียวเลยไม่ต้องวิ่งไล่ขึ้นไล่ลงนะให้การที่จิตจะต้องทำงานมากมายมันก็ค่อยลดการทำงานลงนะพอจิตมันก็หยุดทำงานนะหยุดเหลือแต่รู้อันเดียวอย่างนั้นจิตก็ได้พักผ่อนสบายนะเนี่ยค่อยๆฝึกนะน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์มันเดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องอารมณ์ที่หลวงพ่อมีความสุขก็คือธรรมานาปานสตินะบวกกับคำบริกรรมพุทโธนะทำแล้วมีความสุขนะจิตก็สงบถ้าเราไปทำกรรมฐานซึ่งไม่เหมาะกับตัวเองทำแล้วไม่มีความสุขนะจิตไม่มีวันสงบหรอกนะหลวงพ่อเคยดูร่างกายเหมือนกันนะดูผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกเนี่ยไล่ไปทั้งหมดนะจนกระทั่งผมขนเล็บฟันหนังเนื้อหายไปหมดเลยเอ็นหายไปหมดเหลือกระดูกดูกระดูกไปในกายเนี่ยนะมันมีกระดูกอยู่ชิ้นหนึ่งคือกระดูกไหปลาร้าข้างซ้ายเนี่ยนะถ้าดูตัวนี้ปุ๊บจะปวดทันทีเลยดูกระดูกตัวอื่นนะแหมจิตคล่องแคล่วนะไปถามหลวงพ่อพุธนะหลวงพ่อพุธท่านก็บอกว่าปกตินะจิตมันท่านบอกว่ามันไม่ชอบไม่ชอบดูตัวนี้ก็ไปดูตัวอื่นสิตัวนี้มันไม่ชอบท่านก็บอกว่าท่านก็มีกระดูกอยู่ซี่โครงอยู่ซี่หนึ่งนะถ้าดูแล้วปวดท่านก็ไปดูนะแต่พอดูไปเรื่อยๆน้ำจิตรวมลงไปนะกายก็แตกสลายไปหมดนะไอ้ชิ้นที่เราไม่ชอบก็หายไปด้วยแตกสลายเหมือนกันหมดนะนี่เราดูนะอย่างสมมติถ้าเราดูแล้วปวดเนี่ยไม่ต้องไปดูมันนะดูแล้วไม่มีความสุขดูแล้วไม่มีความสุขจิตไม่สงบนะต้องดูอะไรที่กรรมฐานอะไรที่เรามีความสุขแล้วจิตมันสงบพอเข้าใจหลักไหมเวลาเราต้องการความสงบนะน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์มันเดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องน้อมจิตไปไม่ได้เพ่งนะถ้าไปเพ่งเราก็ไม่มีความสุขอึดอัดแค่น้อมใจไปรู้สึกน้อมใจเข้าไปรู้สึกในอารมณ์นั้นนะ ถ้าจะเจริญวิปัสสนานะมีสติระลึกรู้กายระลึกรู้ใจตามความเป็นจริงจะรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงได้ต้องรู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนะคำว่าตั้งมั่นและเป็นกลางเนี่ยใส่วงเล็บไม่ได้เลยงั้นหลักจริงๆคือมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงนะนี่หลวงพ่อพบว่าจะรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงได้เนี่ยจิตต้องตั้งมั่นและเป็นกลางนะต้องมีสัมมาสมาธินะสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญานะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีสัมมาสมาธิไม่มีทางเกิดปัญญาที่แท้จริงหรอกอย่างมากก็เกิดจินตามยปัญญาคิดเอานะงั้นอยากมีปัญญาพ้นทุกข์จริงๆนะต้องฝึกให้จิตตั้งมั่นและเป็นกลางก่อนสังเกตไหมที่หลวงพ่อสอนพวกเราส่วนใหญ่นะเป็นเรื่องของสมาธินะเพราะพวกเราส่วนใหญ่เนี่ยจิตยังไม่มีคุณภาพในระดับที่ตั้งมั่นและเป็นกลางหรอกส่วนใหญ่จิตยังไม่ตั้งมั่นแล้วก็ยังไม่เป็นกลางเหมือนที่หลวงพ่อจำจี้จำชัยพวกเรามากถ้าสังเกตให้ดีนะเฮ้ยนี่เผลอไปแล้วนะเนี่ยไม่ตั้งมั่นแล้วมันเผลอมันไหลไปแล้วนะหรือมันไม่เป็นกลางมันยินดีกับโน้นยินร้ายกับนี้ไปนะงั้นถ้าสังเกตให้ดีนะสิ่งที่หลวงพ่อสอนส่วนใหญ่นะที่พวกเราเรียนทุกวันนี้เรื่องของสมาธินะคนใดซึ่งจิตตั้งมั่นเป็นกลางแล้วเนี่ยก็ต้องออกเดินปัญญาถ้าตั้งมั่นเป็นกลางแล้วเฉยๆอยู่โง่นะเหมือนเราชาร์จแบตเต็มแล้วเราก็ทิ้งไปให้แบตเสื่อมเอาน้ำไปใส่ตู้เย็นนะใส่ช่องฟรีซได้น้ำแข็งมาแล้วก็ถอดออกมา
เอามาวางไว้ข้างนอกให้มันละลายเล่นเลยไอ้นี่โง่อะเพราะงั้นเวลาจิตตั้งมั่นแล้วเป็นกลางแล้วก็ทิ้งมันไม่ทำประโยชน์นะโง่นะเมื่อเช้าหลวงพ่อเจอทิศคนหนึ่งนะมาส่งกันบ้านหลวงพ่อนะทิศเนี่ยจิตตั้งมั่นขึ้นมาแล้วจิตมีแรงแล้วนะเฉยๆตั้งมั่นอยู่งั้นนะบอกให้จิตมันไม่เดินปัญญานะเนี่ยคล้ายๆทำน้ำแข็งเสร็จแล้วก็ให้มันละลายเล่นไปงั้นนะพอจิตมันตั้งมั่นแล้วถ้าสติระลึกรู้กายนะแล้วมันก็รู้อยู่เฉยๆเนี่ยช่วยมันนิดหนึ่งหมายรู้ลงไปร่างกายเนี่ยเป็นของถูกรู้ถูกดูร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานี่ช่วยมันนิดหนึ่งนะแล้วถ้าจิตมันตั้งมั่นแล้วมันนิ่งๆเฉยๆอยู่สติระลึกรู้จิตนะช่วยมันหน่อยว่าจิตนี่มันไม่เที่ยงนะเมื่อกี้รู้ตัวเฉยๆตอนนี้มันออกมาเห็นไตรลักษณ์แล้วนะเมื่อกี้จิตดีนะเป็นจิตตั้งมั่นเป็นกุศลแต่เป็นกุศลที่ไม่ประกอบด้วยปัญญานะเราก็น้อมไปหมายรู้ลงไปที่จิตใจของเรานะมันไม่เที่ยงนะเมื่อกี้มันเฉยๆตอนนี้มันออกมาดูไตรลักษณ์แล้วอย่างเงี้ยเห็นความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายที่เกิดกับจิตนะมันไม่เที่ยงนะแล้วมันก็เกิดเองดับเองตามเหตุตามปัจจัยของมันไม่ใช่เราสั่งได้นะเนี่ยช่วยมันนิดหนึ่งพิจารณาลงไปนะหมายรู้ลงไปถึงความเป็นไตรลักษณ์ของกายหมายรู้ลงไปถึงความเป็นไตรลักษณ์ของจิตการที่เราต้องหมายรู้เนี่ยหมายถึงว่าเราฝึกจิตจนตั้งมั่นนะแล้วมันไม่ยอมหมายรู้เองถ้าจิตตั้งมั่นแล้วมันหมายรู้เองไม่ต้องไปเจตนาหมายรู้นะไม่ต้องไปคิดมากอันนั้นทำให้จิตฟุ้งเปล่าๆนะเพราะฉะนั้นเราค่อยๆทำนะจับหลักที่หลวงพ่อบอกเนี่ยให้แม่นๆแล้วไม่ว่าเราจะทำกรรมฐานอะไรหนีไม่พ้นจากหลักที่หลวงพ่อบอกนี่หรอกนะจะใช้วิธีไหนเข้าใจไปหมดนะถ้าเราเข้าใจการปฏิบัติแล้วเนี่ยเราไปฟังท่านใดท่านหนึ่งเขาพูดธรรมะนะฟังปุ๊บเราจะรู้เลยนะว่าภูมิจิตภูมิธรรมของเขาระดับไหนนะฟังออกนะฟังออกนะเพราะคนนี้พูดแล้วทำจิตให้นิ่งๆเฉยๆสงบทำจิตให้ว่างอะไรเงี้ยนะเรารู้เลยพวกนี้ยังติดสมถะอยู่นะสอนทีไรก็สอนทำจิตให้ว่างเวลาความคิดเกิดก็ปัดทิ้งไปอย่าไปคิดมันอย่าไปคิดมันนะเฉยๆดังนั้นทำจิตให้ว่างๆเฉยๆมันเป็นความปรุงแต่งชนิดหนึ่งชื่ออาเนญชาภิสังขารนะรากเหง้าของอาเนญชาภิสังขารก็คืออวิชชานะอวิชชาความปรุงแต่งทั้งหมดนะรากของมันคืออวิชชาเนี่ยจับหลักให้แม่นนะไม่ใช่ไปทำจิตให้นิ่งแต่ถ้าจิตฟุ้งซ่านทำสมถะแล้วจิตนิ่งนะแล้วตอนเดินปัญญาเนี่ยไม่ใช่บังคับจิตให้นิ่งตลอดชาติถ้าจิตมันนิ่งๆอยู่นะสติระลึกรู้กายหมายรู้กายว่าเป็นไตรลักษณ์นะถ้าจิตมันนิ่งๆอยู่สติระลึกรู้ความรู้สึกในใจเราหมายรู้ลงไปว่ามันเป็นไตรลักษณ์นะต่อไปมันจะเห็นไตรลักษณ์เองสติระลึกรู้กายก็เห็นกายเป็นไตรลักษณ์เองไม่ต้องหมายรู้แล้วไม่ต้องจงใจนะมันหมายรู้ของมันเองแล้วสติระลึกรู้จิตนะมันก็ไปหมายรู้เองนะว่าจิตใจก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ต้องฝึกนะทีแรกถ้าจิตมันนิ่งๆต้องช่วยมันหมายรู้ถ้ามันหมายรู้ได้แล้วไม่ต้องไปช่วยมันนะไปช่วยมันก็เพลินเป็นการปรุงดีเรียกว่าปุญญาภิสังขารปุญญาภิสังขารรากของมันพ่อแม่ของมันก็คืออวิชชานะเพราะฉะนั้นความปรุงแต่งทั้งหมดนะมีรากเหง้าอันเดียวกันคืออวิชชาทั้งหมดเลยจะปรุงดีก็ปรุงเพราะอวิชชาปรุงชั่วก็เพราะอวิชชาพยายามไม่ปรุงก็เพราะอวิชชานะพอได้หลักไหมหลักของสมถะว่ายังไงตอบได้ไหมน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์มันเดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างเราแค่น้อมจิตไปอยู่กับอารมณ์อันเดียวนะที่มีความสุขแต่อย่างถ้าเราไปเพ่งนะเราไม่ใช่แค่ระลึกถึงอารมณ์น้อมจิตไปแต่เราเอาจิตไปเพ่งนะไม่มีความสุขหรอกจะเครียดทันทีเลยนะจิตก็แน่นๆบางทีเพ่งร่างกายคอเคล็ดไปเลยนะไอ้นั่นไม่ได้มีความสุขแล้วนะถ้
ถ้าไม่มีความสุขสมาธิไม่เกิดหรอกเพราะความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธินะเนี่ยค่อยๆฝึกถ้าจะทำสมถะจะให้จิตได้พักผ่อนจะให้จิตมีเรี่ยวมีแรงแล้วก็ดูเราอยู่กับอารมณ์กรรมฐานอะไรแล้วมีความสุขเราก็อยู่กับอารมณ์นั้นแหละนะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างแต่ระลึกถึงอารมณ์นั้นไปนะให้จิตใจเคล้าเคลียอยู่กับอารมณ์นั้นไปเดี๋ยวนะจิตก็จะสงบตั้งมั่นมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาได้นะค่อยๆฝึกหรือถ้าจะทำวิปัสสนาให้จิตรู้ความจริงเพื่อจะได้ปล่อยวางได้นะก็หลักมีดีอันนี้เดียวนั่นแหละมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงวงเล็บด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนะไม่หนีหลักนี้หรอกนะใช้วิธีไหนก็เหมือนกันนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะว่าจะเทศง่ายๆฟังแล้วก็ไปทำนะวันหนึ่งก็ง่ายแหละวันนี้ยากมันก็ไม่ยากตลอดไปใครเคยขี่จักรยานไหมนะหัดขี่จักรยานทีแรกล้มไหมล้มหัวเข่าถลอกมือถลอกแขนซ้นอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาหัดขี่ขับรถยนต์ทีแรกยากไหมนะเกร็งเลยใช่ไหมจับพวงมาลัยแข็งเลยรถก็ยังสายนะสมัยก่อนมันไม่มีเกียร์ออโต้นะมันเป็นเกียร์กระปุกเกียร์มือเกียร์อะไรพวกนี้นะขับรถไม่เก่งนะตอนออกรถเนี่ยรถตึกตึกตึกออกเหมือนกบนะพอวิ่งไปได้นะเคลื่อนที่เหมือนงูนะเลี้ยวซ้ายฉลับไปฉลับมาไม่ยอมนิ่งสุดท้ายก็ตายอย่างเฉียดนะแต่พอขับเป็นใช่ไหมแต่อันเดียวกันนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะห้ามทำแต่มือเดียวนี่แหละนะสบายเบาๆรถก็วิ่งตรงๆแล้วนะการปฏิบัติก็เหมือนกันนะทีแรกก็สายไปสายมามากไปน้อยไปมากไปน้อยไปนะต่อไปมันก็มีสติระลึกรู้นิดเดียวเท่านั้นก็เข้าที่เลยนะจะทำสมถะทำวิปัสสนาอะไรมันง่ายๆไปหมดนะหลวงพ่อนะเมื่อก่อนถึงพูดเรื่อยๆว่ามันง่ายนะมันง่ายนะครูบาอาจารย์บางองค์ท่านบอกมันยากนะหลวงพ่อว่ามันง่ายมาถึงวันนี้หลวงพ่อยอมรับแล้วมันยากเหมือนกันนะที่มันยากนะพวกเราไม่มีสมาธิที่ถูกต้องจิตเราไม่มีคุณภาพพอที่จะเจริญปัญญาไม่ได้ยากเพราะฉะนั้นตรงที่ฝึกให้จิตตั้งมั่นเป็นกลางตัวนี้สำคัญนะแล้วก็มีกำลังจะมีกำลังเนี่ยทำสมาธิชนิดสงบตั้งมั่นเนี่ยนะคอยรู้ทันจิตมีสติรู้ทันจิตที่มันหลงไปจากอารมณ์กรรมฐานนะหรือมันถลำไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานนะแล้วจิตมันจะตั้งมั่นนะในพอกระทบอารมณ์แล้วยินดีรู้ทันยินร้ายรู้ทันมันจะเป็นกลางนะเนี่ยค่อยๆฝึกไปไม่ยากหรอกเนี่ยไม่ยากอีกแล้วเนี่ยพูดออกมาจากจิตใต้สำนึกเลยนะมันไม่ยากไม่ได้ทำอะไรเลยนะจิตมันทำเองนะเพราะจิตมันเคยชินที่จะปฏิบัติพวกเราจิตเคยชินที่จะหลงโลกงั้นจะให้ปฏิบัติไม่ยากนะต้องสู้เอาส่งกันบ้านเบอร์หนึ่งอย่าน้อมจิตให้นิ่งแล้วมัวเบลอไม่ดีนะโมหะแทรกเบอร์หนึ่งเดินจงกรมและทำอานาปานสติบางครั้งมีอาการตึงที่หว่างคิ้วหรือหน้าชาเห็นความพยายามเรียนแบบสภาวะว่างโล่งที่เคยเกิดขึ้นพยายามมีสติรู้ตัวในชีวิตประจำวันจะรู้ทันตอนมีโทสะกำลังก่อตัวหรือเมื่อผ่านไปแล้วมีเรื่องทางโลกกระทบจิตใจมากยากที่จะมองอะไรโดยปราศจากอคติในการแก้ปัญหาขอคำแนะนำเพื่อพัฒนาต่อค่ะไม่ต้องไปทำจิตให้ไม่มีอคติหรอกนะจิตชอบก็รู้จิตไม่ชอบก็รู้นะฝึกเงี้ยเดี๋ยวมันเป็นกลางเองนะจุดสำคัญนะอย่าน้อมจิตให้ซึมจิตที่สงบไม่ใช่จิตที่ซึมนะมันสว่างมันผ่องใสมันเบิกบานมันเบานะมันนุ่มนวลมันว่องไวไม่ซึม
อย่างที่หนูนั่งตะเกียนะมันน้อมจิตให้ซึมไปลองทำสมาธิให้ดูใหม่ซิลองทำใหม่ลองปฏิบัติไปอย่างนี้ใช้ได้นะมันไม่เหมือนอย่างเมื่อกี้มันน้อมลงไปแล้วซึมโมหะเข้ามามืดเห็นไหมจิตมันเคลื่อนไหวอยู่ข้างในนะเนี่ยต้องมีสติตลอดเลยนะถ้าไปน้อมให้มันนิ่งๆซึมเคลิ้มใช้ไม่ได้อะไม่ได้ทั้งสมถะไม่ได้ทั้งวิปัสสนาอย่างที่ทำรู้สึกอยู่นะเห็นมันทำงานบางทีมันก็หยุดบางทีก็ทำงาน ต้องมันหยุดนะมันจะได้ความสงบพักผ่อนตรงที่มันเคลื่อนไปทำงานแล้วเราเห็นนะตัวนั้นเดินปัญญา ไปปฏิบัติต่อนะทั้งข้างในสมาธิทั้งข้างนอกสมาธิต้องระวังอย่าให้จิตซึมลงไปนะจิตที่ซึมไม่ใช่จิตสงบนะเป็นจิตที่ไม่ดีเบอร์สองภาวนาเห็นลมหายใจตื้นขึ้นเสียงภายนอกเบาลงได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรงเห็นลมไหลเข้าออกเป็นท่อตกใจมีสติรู้ว่าตกใจไปต่อไม่เป็นสตินึกถึงไตรลักษณ์สภาวะที่เกิดขึ้นก็คลายตัวเห็นตัวเบารู้สึกสบายพอออกจากสมาธิร่างกายหมดแรงมีอาการซึมขอหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติค่ะถ้าเราไปติดสมาธิข้างในอยู่นะออกมาข้างนอกนะไม่ดีหรอกนะมันจะย่ำแย่ให้มีสตินะเข้าไปภาวนาอยู่ข้างในก็มีสติออกมาข้างนอกก็มีสติไม่ดัดแปลงเบอร์สองรู้ไหมขณะนี้เราดัดแปลงจิตอยู่จิตไม่ธรรมดารู้สึกไหมนั่นแหละต้องเลิกดัดแปลงนะจะทำความสงบหรืออะไรก็ไม่ไปดัดแปลงเห็นไหมจิตมันมีความสุขของมันได้เองนะเบอร์สองภาวนาแล้วมีความสุขเยอะนะคนมันมีบุญนะภาวนาแล้วมันมีความสุขนะอย่าติดมันก็แล้วกันมีความสุขได้นะแต่อย่าไปติดมันนะความสุขไม่ใช่จุดหมายปลายทางนะเป็นของแถมจิตมีสมาธิสงบจิตก็มีความสุขออกมาเรียนรู้กายรู้ใจนะให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันทุกข์นะกายนี้เป็นตัวทุกข์นะดูลงไปเรื่อยๆใช้จิตซึ่งสงบแล้วเบิกบานนะรู้ตื่นเบิกบานระลึกลงไปในกายนะจะเห็นว่ากายมันทุกข์นะถ้าเราหนีการรู้กายหนีการรู้จิตเพราะเราเห็นว่ารู้กายก็ทุกข์รู้จิตก็ทุกข์หนีไปหลบอยู่กับความว่างข้างในอันนั้นไม่ดีนะเคยตัวเดี๋ยวก็หนีเรื่อยๆเราไม่หนีทุกข์ให้รู้ไม่ใช่เอาไว้หนีต้องเดินปัญญานะเบอร์สองสมาธิดีแล้วต้องเดินปัญญาดูกายเป็นไตรลักษณ์ไปเบอร์สามส่งการบ้านครั้งก่อนหลวงพ่อให้ดูกายช่วยเพราะฟุ้งพยายามปฏิบัติตามแต่ไม่แน่ใจว่าถูกหรือไม่เห็นโทสะบ่อยเห็นความเป็นคนไม่ดีของตัวเองไม่ค่อยเห็นไตรลักษณ์แต่รู้ว่าตัวเองมีความโลภที่จะปฏิบัติให้ได้พยายามดูจิตเกิดดับแต่ดูไม่ได้ขอความเมตตาค่ะอย่าพยายามสิเราเรียกโกโก้ว่าพยายามที่จริงคืออยากนะทันทีที่จิตอยากนะสติไม่เกิดหรอกไม่มีทางรู้เลยนะรู้อย่างที่มันเป็นนะไม่รีบร้อนดูเรื่อยๆไป
จงใจเยอะไปนะอย่ารีบไม่ต้องรีบบรรลุมรรคผลอะไรหรอกอยู่กับปัจจุบันไปสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างดีก็ช่างไม่ดีก็ช่างนะดูไปสุขก็ช่างไม่สุขก็ช่างตรงนี้ไม่ถูกตรงนี้น้อมจิตให้นิ่งไม่น้อมจิตให้นิ่งน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มีความสุขไม่ใช่น้อมจิตให้นิ่งน้อมจิตให้นิ่งนะจะไปบังคับจิตทันทีเลยนะเบอร์4นี่มาจากประเทศกาตาร์อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะชื่อแปลกเบอร์4ปฏิบัติตามรูปแบบทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงด้วยการฝึกอานาปานสติและบริกรรมสัมมาอรหังพร้อมกับฟังคลิปหลวงพ่อจิตรวมได้ดีบางครั้งจิตมีกำลังดีเห็นจิตเกิดดับที่อายตนะทั้ง6จิตมองด้วยความเป็นกลางจิตชอบเจริญปัญญาการปฏิบัติดีขึ้นตามลำดับที่ปฏิบัติมาถูกทางหรือไม่ครับถูกนะแต่ขณะนี้จิตไม่ถึงฐานรู้สึกไหมจิตมันออกข้างนอกโล่งๆว่างๆสบายออกไปข้างนอกนะจิตมีความสุขรู้ว่ามีความสุขนะเราเห็นเลยความสุขนี้ก็ไม่ยั่งยืนนะเกิดได้ก็ดับได้นะพยายามดูจิตใจดูร่างกายดูจิตใจเป็นไตรลักษณ์ให้มากๆสมาธิเราดีอยู่แล้วนะไอ้นี่จิตส่งไปดูแล้วอันนี้ผิดนะเราไม่ได้ส่งจิตไปดูนะแต่สติระลึกรู้กายถ้าจิตเราตั้งมั่นเป็นกลางจะเห็นกายเป็นไตรลักษณ์ถ้าจิตเราตั้งมั่นเป็นกลางอยู่สติระลึกรู้ความรู้สึกทั้งหลายก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไตรลักษณ์นะไม่ต้องน้อมจิตเข้าไปตรงนี้ไปทำจิตให้ตึงๆขึ้นมาแล้วทราบไหมนะไม่ไปปลอมไม่ไปแต่งจิตขึ้นมาจิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นนะไม่ต้องไปแต่งมันให้มันอย่างโน้นอย่างนี้ยุ่งวุ่นวายเปล่าๆนะตรงนี้จิตไหลเข้าไปหาความเคยชินที่จะนิ่งๆดูออกไหมจิตจะไหลเข้าไปแล้วจะเป็นนิ่งๆให้รู้ทันว่าจิตไหลเข้าไปอยู่ในความนิ่งๆถอยออกมาลืมการปฏิบัติสิลืมไม่ลง จิตที่ดีอยู่ตรงนี้นะจำไว้นะจิตที่ดีอยู่ตรงนี้ส่วนที่เหลือนั้นเป็นจิตที่เราแต่งขึ้นมาตรงนี้จิตหลงคิดนะรู้ว่าจิตหลงสมาธิดีนะดูกายให้เยอะขึ้นหน่อยนะเวลาสติระลึกรู้กายดูเป็นไตรลักษณ์ไประลึกรู้จิตก็มองเป็นไตรลักษณ์ไปนะอย่าให้ไปติดเฉยๆว่างๆนะมีสมาธิแล้วก็ต้องใช้ประโยชน์ให้เกิดปัญญาคือต้องเห็นไตรลักษณ์ตรงนี้ไม่ดีนะไปทำจิตให้นิ่งๆให้มันเคลื่อนที่ได้อย่าให้มันค้างอยู่นิ่งๆแลบลิ้นทีหนึ่งแลบลิ้นสิไอ้ตัวนิ่งยังไม่หลุดรู้สึกไหมมันมีตัวนิ่งๆอยู่อันหนึ่งดูออกไหมไอ้ตัวนั้นแหละตัวอัปมงคลนะมันขวางการปฏิบัติของเราเจริญปัญญาไม่ได้จริงถ้ายังเหลือไอ้ตัวนี้อยู่สังเกตไหมจิตขณะนี้กับตะเกียไม่เหมือนกันแล้วจิตตรงนี้ดีนะส่วนในจิตที่นิ่งแล้วมีตัวหนึ่งค้างอยู่ข้างในตัวนั้นไม่ดีเบอร์5แป๊บหนึ่ง
เบอร์สี่มันกลับเข้าไปที่เดิมอีกแล้วเพราะมันชินกลับเข้าไปอยู่ที่ตัวนิ่งอ่ะเอาเบอร์ห้าเบอร์ห้าภาวนาในรูปแบบทุกเช้าโดยดูร่างกายเคลื่อนไหวใช้ใจเป็นคนดูวันละ45นาทีระยะหลังๆความรู้สึกตัวระหว่างวันเริ่มลดน้อยลงรู้สึกว่าหลงยาวเกือบทั้งวันอยากทราบว่าในระหว่างวันที่หลงนานเป็นเพราะผมปล่อยใจให้หลงโดยไม่ได้สนใจเรื่องการปฏิบัติใช่ไหมครับใช่คล้ายๆมันชินนะเราภาวนาไปจนมันชินนั้นก็เลยหย่อนลงไปเหมือนตอนเรามีแฟนกับตอนที่แต่งงานนานๆนะไม่เหมือนกันนะตอนเป็นแฟนนะโอ้ผมแฟนเราหลุดออกมาเส้นหนึ่งย้อยลงมานี้แหมเรายังเห็นเลยพอแต่งหลายๆปีเขาไปทำผมทั้งหัวมาใหม่ยังไม่รู้เลยนะใจมันด้านชามันเฉยมันชินนะเพราะงั้นปลุกความรู้สึกตัวให้มันแอคทีฟขึ้นนะกระตือรือร้นในการเรียนรู้นะไม่ใช่สักว่ารู้แล้วก็หมดเรี่ยวหมดแรงเพลินไปนะแล้วบอกว่าปฏิบัติอยู่ไม่ใช่เลยนะครูบาอาจารย์ท่านเรียกตัวนี้ว่าเหมือนตกท้องช้างสมัยโบราณนะตกท้องช้างเอื่อยเฉยไปนะมันชินมันดูจนชินจนกระทั่งมันไม่ดูเรานึกว่าดูอยู่นะกระตุ้นความรู้สึกตัวให้แรงขึ้นเบอร์หกเบอร์ห้ากลับไปตรงตัวนิ่งๆอีกแล้วเบอร์สี่กลับไปตรงตัวนิ่งๆอีกแล้วเบอร์หกทำในรูปแบบทุกวันปฏิบัติในชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นจนหลับตั้งใจรักษาศีลให้ดีที่สุดในทุกวันใช้กายเป็นวิหารธรรมรู้สึกสบายตัวภาวนาง่ายขึ้นคำถามคือความง่วงในระหว่างปฏิบัติเกิดจากร่างกายเองหรือใจไม่มีกำลังพอคะจิตมันต้องการพักผ่อนเหมือนกันนะเวลาเราเดินปัญญาเนี่ยจิตมันอยากพักนี่จิตมันจะพักเราก็จะไปฝืนให้มันเดินปัญญามันจะหนีไปทางหลับนะมันจะเลี่ยงออกไปเพราะฉะนั้นเวลาเจริญปัญญาอย่าไปเจริญปัญญารวดไปทั้งวันทั้งคืนนะกลับมาทำความสงบเป็นระยะไปนะหลวงพ่อเคยเป็นอันนี้ตอนนั้นปี26นะภาวนาแล้วหลับตลอดเลยนั่งสมาธิขัดเพชรนั่งขัดสมาธิเพชรนะเจ็บนะก็ยังหลับเดินจงกรมก็เดินหลับนะแก้ไงก็ไม่ตกนะขึ้นไปถามหลวงปู่สิมท่านก็พูดง่ายๆบอกผู้รู้จะสงสัยอะไรนะปฏิบัติไปเถอะแล้วจะได้ของดีในพรรษาเนี้ยท่านบอกงี้นะก็เลยหลับก็หลับไม่ฝืนหรอกให้มันพักไปนะแล้วจิตมันค่อยมีแรงขึ้นมามันก็เดินปัญญาต่อแต่เราไม่ควรปล่อยให้จิตหมดแรงจนจิตต้องหนีไปนอนหลับเองนะแบ่งเวลาทำความสงบบ้างให้จิตได้พักผ่อนบ้างนะให้จิตจะได้มีแรงไม่งั้นจิตจะนอนหลับร่างกายไม่ได้เป็นอะไรหรอกเดินปัญญาเยอะไปเบอร์7ปฏิบัติในรูปแบบเห็นกายไม่ใช่เราได้ชัดและบ่อยขึ้นแต่ยังดูจิตไม่ค่อยได้รู้สึกว่าจิตเที่ยวไปตรงโน้นตรงนี้มากมายเหลือเกินมันเหนื่อยมากในชีวิตประจำวันเห็นกายไม่ใช่เราได้บ้างแต่ไม่บ่อยหนูควรปฏิบัติต่ออย่างไรถึงจะตรงจริตนิสัยคะที่ภาวนานะเก่งแล้วนะภาวนามาได้ดีแล้วนะแต่จิตยังกำลังมันยังไม่พอนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วคอยรู้จิตตัวเองไว้นะเช่นพุทโธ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 ไปอย่างเงี้ยแล้วจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นลืมพุทโธแล้วรู้ทัน
ก็พุทโธใหม่พุทโธพุทโธพุทโธไปจิตจะได้มีแรงจิตมีกำลังเนี่ยจิตแรงมันตกไปภาวนาเก่งนะแยกขันธ์ได้หมดแล้วละแต่ไม่มีแรงเพราะฉะนั้นทำความสงบเข้ามาให้จิตได้พักผ่อนจิตจะได้มีกำลังทำได้เก่งนะเบอร์ 7เบอร์ 6เบอร์ 7อะไรพวกนี้ใช้ได้ดีทั้งนั้นเลยนะเบอร์ 5ก็โอเคนะส่วนเบอร์ 4ติดสมาธินะเบอร์ 4ติดสมาธิพาจิตเข้าไปค้างนิ่งๆอยู่เบอร์ 8เบอร์ 8ทำในรูปแบบด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธิทุกวันวันละ1 ชั่วโมงเวลานั่งสมาธิตอนที่สงบมีจิตตั้งมั่นจะรู้สึกถึงความว่างโปร่งเบาสบายแต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปหรือต้องกำหนดจิตอย่างไรเพราะในนั้นว่างไปหมดขอพระอาจารย์ช่วยชี้แนะด้วยครับมันว่างก็ให้มันว่างไปนะแล้วเวลามันถอยออกจากความว่างนะช่วยมันพิจารณาเลยว่างนี้ก็ไม่เที่ยงนะความว่างก็ไม่เที่ยงเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยอะไรไม่ได้จริงหรอกมันก็เป็นภพหนึ่งว่างๆนะสังเกตไหมมันก็ไม่ได้ว่างตลอดเดี๋ยวก็ว่างเดี๋ยวก็วุ่นวายนะดูไปเลยว่างก็ไม่เที่ยงวุ่นวายก็ไม่เที่ยงนะไม่ว่าสภาวะอะไรก็ไม่เที่ยงดูไปอย่างนี้เรื่อยๆนะที่ว่างเพราะว่าเราไปเพ่งเอาทำสมาธิชนิดเพ่งไปเรื่อยนะมันว่างๆใจมันจะทื่อๆเฉยๆไปนะงั้นออกมาเดินปัญญาให้เยอะขึ้นหน่อยนะดูไปว่างก็ไม่เที่ยงวุ่นวายก็ไม่เที่ยงนะถ้าดูตัวนี้แล้วยังไม่ชัดนะดูร่างกายเข้าไปเลยนะแยกร่างกายเป็นชิ้นส่วนนะฉีกทำลายร่างกายออกไปนะหรือกำหนดจิตเป็นไฟเผาร่างกายไปเลยนะให้กระตุ้นให้จิตมันทำงานนะไม่ให้จิตไปค้างอยู่ในความว่างนะกระตุ้นด้วยการลงมาเล่นงานกายพิจารณาร่างกายลงไปนิสัยเราเป็นคนดูเดือดนะไม่มาดูกายเฉยๆนะไม่มันไม่สนุกนะลองทำลายร่างกายไม่ได้ทำลายจริงนะดูลงไปร่างกายนะกำหนดจิตเป็นไฟเผามันไปเลยนะเหมือนเราเผาศพนั่นนะหรือจับมันฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะฉีกไปมันเป็นอุบายกระตุ้นไม่ให้จิตติดเฉยนะไม่งั้นจิตมันจะเข้าไปค้างอยู่ข้างในว่างๆไปว่างอยู่ตรงนั้นเสียเวลามันไม่เดินปัญญานะเบอร์ 8นี่นะจิตใจแบบนักเลงดีหลวงพ่อชอบนะดูนักเลงดีบู๊ดีนะเพราะฉะนั้นจัดการร่างกายตัวเองนี่เลยแต่ไม่ใช่ไปเชือดมันนะไม่ใช่ไปทุบมันจริงๆนะใช้พลังของจิตนะดูมันแยกแยะมันเข้าไปนะฉีกผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกนะฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยถ้าฉีกไม่ถนัดก็มีตัวอยู่ทั้งตัวนี้กำหนดจิตเผามันไปเลยเหมือนเอาเผาศพอะเผาไปทีแรกก็เกลียมๆนะหนังแตกมีน้ำมันไหลอะไรเงี้ยนะเผาไปเรื่อยๆจนกลายเป็นขี้เถ้าเป็นฝุ่นเป็นผงไปนะจะกระตุ้นไม่ให้จิตติดเฉยนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะวันนี้ภาวนากันได้ดูเดือดดีนะถูกใจงั้นเวลาตรวจกันบ้านเนี่ยต้องใช้แรงเยอะเหมือนกันเบอร์ 4ติดสมาธินะติดให้จิตทำจิตให้เฉยๆเลิกซะนะไม่งั้นปีหน้าก็เป็นอย่างนี้อีกเลยปีโน้นก็เป็นอย่างนี้อีกแหละน่าจะไม่พัฒนาเชิญกลับบ้าน